ด้วยนะครับวันนี้อยู่กับรายการ AK Gamer สำหรับคนที่ผมจะมาเล่นเกม Happy Test Story นะครับสร้างตัวละครเลยนี่แหละนะครับ
โจ้